สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้การอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษโดยการใช้ Phonics นะคะเราจะมาเริ่มต้นในการเรียนรู้ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ละตัวมีเสียงอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ A A B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L L M N O O P P Q Q R S T T U R V V W W X Y Z เดี๋ยวเรามาฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ A A B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L L M N O O P P Q Q R S T T U R V V W W X Y Z ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละตัวว่าแต่ละตัวออกเสียงยังไงแบบเน้นๆนะคะ A เรานึกถึง apple B นึกถึงตัวใบไม้นะคะ C ทีนี้ตัว C นะคะพิเศษตัว C นี่จะออกเสียงเป็นตัวคอควายนะคะทีนี้ D ดอเด็กค่ะ E นึกถึง elephant F ก็คือ for fun ส่วนตัว G นะคะพิเศษตัว G ออกเสียงเป็นตัวกอไก่ออกเสียงเก H I E ออกเสียงสระอีนะคะ J ออกเสียงเป็นตัวจอจาน K นี่ตัว K กับตัว C นะคะพิเศษก็คือว่า2ตัวนี้จะออกเสียงเดียวกันคือ K L ตัว L นะคะไม่เหมือนกับลอลิงนะคะตัว L เราจะเอาลิ้นไปดันไว้ระหว่างหลังฟันแล้วก็เพดานปากดันเอาไว้แล้วก็ออกเสียงเป็นตัว L M ก็คือมอม้า N นอหนู O สระอนะคะ P ออกเสียงพอพานหรือบางครั้งจะออกเสียงเป็นปอปานะคะป Q ขวา R นี่ตัว R นะคะเราจะไม่ออกเสียงเหมือนตัวรอเรือในภาษาไทยตัว R เนี่ยเราจะกระดกลิ้นเข้าไปลึกกว่ารอเรือนะคะ S ออกเสียง T ก็คือตัวทอทหาร U ออกเสียงสระV ตัว V เนี่ยเราจะกัดริมฝีปากล่างนิดนึงค่ะแล้วค่อยออกเสียงเป็น V W X Y ออกเสียงเย Z